านไม่ดีเปล่าโอ๊ยโทรไปไม่อยากจะโทรรับอ่ะอะไรอ่ะจะเคยนะพ่อเสียงยังไงตุ๊กตุ๊กนั่งตั้งนานยังไม่สั่งอะไรเหรอไม่อยากกินหนูไม่มีอารมณ์กินไม่กินไม่กินไม่ขอไม่กินเลยทั้งนั้นเลยไม้ก็ไม่กินไม่กินไม่กินก็ไปนั่งที่อื่นไปเก็บจังหน้าร้านคือลูกหักมันเนี่ยแล้วก็ขอนั่งพักใจแป๊บๆเดี๋ยวหายเดี๋ยวจับกินเองแหละที่นี่ไม่ได้ศาลาพักใจกระดังทำไมโทรศัพท์เสียพี่สาบานพี่ไม่เห็นชัด แต่มาร้านนี้จะไม่ได้บอก ก็เป็นร้านประจำที่ไม่เคยจำที่เลยไม่เคยจดจำเลยนะสิ่งที่พี่ก็รัก